ผีหัวขาดเป็นเรื่องที่คนไทยเกิดมาจำความได้ก็ได้ยินได้ฟังกันมาเลยครับเรื่องนี้ก็เหมือนกันผมจำความได้ก็ได้ยินได้ฟังเลยและดูเหมือนว่าเรื่องที่ผมได้ยินได้ฟังมาเกี่ยวกับผีหัวขาดนี้จะมีเขาเรื่องจริงมากๆเพราะพอมีคนเล่าเรื่องผีหัวขาดที่สิมเก่าปุ๊บบรรยากาศก็จะดูน่ากลัวปั๊บขึ้นมาทันทีสวัสดีครับชาวไทยสารแนทุกท่านวันนี้ผมมีเรื่องเล่าน่ากลัวที่ผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับให้ชาวฟังเป็นเรื่องของผีหัวขาดที่มีมาแต่โบราณนานแค่ไหนก็ไม่มีใครรู้แต่ว่าทุกคนเกิดมาก็จะได้ยินเรื่องเล่าของผีหัวขาดนี้จากปากคนสูงอายุกว่าเล่าให้ฟังให้กำลังใจช่องไทยสารแนฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วมาฟังกันเลยผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับให้ชาวฟังว่าหมู่บ้านของท่านจะมีเขตวัดวาอารามเก่าอยู่ซึ่งเขตวัดเก่านี้จะถือเป็นที่สาธารณะอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูได้ชมเป็นป่าไม้ใหญ่ที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่หลายไร่เลยทีเดียวในเขตวัดเก่านี้มีคำล่ำลือกันว่ามีสมบัติมีค่ามากมายที่ซ่อนอยู่ใต้ดินและที่มีมากมายเหลือขนานับน่าจะเป็นตรงสิมเก่าซึ่งบริเวณสิมเก่านี้ก็มีนักล่าสมบัติหลายรายที่เอาชีวิตมาทิ้งมาเสี่ยงจนเสียคนเป็นบ้าเป็นบอไปก็มีเพราะความอยากได้สมบัติที่คิดว่ามีมากมายถ้าได้มาใช้ทั้งชีวิตชั่วลูกชั่วหลานก็ไม่หมดจึงต้องยอมเสี่ยงยอมทำแต่ก็ยังไม่มีสักรายที่จะได้สมบัติที่เขาล่ำลือกันนั้นมาเชยชมมาเป็นเจ้าของนอกจากการสูญเสียชีวิตเสียสติของตนเองเท่านั้นเข็มเป็นชายหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาจากถิ่นอื่นเขามาปักหลักปักฐานอยู่ในหมู่บ้านทำมาหากินเหมือนชาวบ้านทั่วไปปลูกผักหาของป่าทำนาทำไร่เหมือนชาวบ้านคนอื่นๆเข็มเป็นคนเงียบขรึมไม่ค่อยพูดค่อยจามีน้ำใจช่วยเหลือทุกคนไม่เลือกหน้าเข็มเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งก็ว่าได้ร่างกายกำยำล่ำสันเป็นที่หมายตาของสาวๆหลายคนในหมู่บ้านแต่เข็มยังไม่ได้หมายตาใครด้วยฐานะของตนนั้นยังไม่ดีเพิ่งย้ายมาเงินทองก็ยังไม่มีเขาจึงเจียมเนื้อเจียมตัวนั่นยิ่งทำให้สาวๆในหมู่บ้านนั้นเป็นปลื้มเขายิ่งกว่าเดิมซะอีกบ้านของเข็มนั้นอยู่ไม่ห่างจากวัดร้างและสิมเก่าถ้าจะเข้าป่าหาของป่าหาผักเข็มก็ต้องเดินผ่านวัดเก่าสิมเก่าอยู่เสมอแต่ว่าเรื่องที่ชาวบ้านล่ำลือกันถึงผีโบราณที่เฝ้าวัดเฝ้าสมบัตินั้นเข็มก็ไม่เคยเจอเพราะว่าเขาไม่ได้มีจิตใจคิดอยากจะได้สมบัติเหล่านั้นอยู่แล้วอยู่มาวันหนึ่งเข็มกลับมาจากป่าแต่กว่าจะถึงบ้านก็เกือบ 2-3 ทุ่มด้วยวันนี้เขาเดินเข้าป่าเพลินไปหน่อยกว่าจะออกมาถึงชายป่าก็มืดค่ำ 2-3 ทุ่มแล้วขณะที่เขากำลังจะผ่านตรงวัดร้างกับสิมร้างนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเอะอะของคนเหมือนมีหลายเสียงเข็มรีบหลบข้างทางค่อยๆย่องเข้าไปที่เสียงนั้นเพราะเขามั่นใจว่าเป็นเสียงของคนอยากแน่นอนเมื่อเข้าใกล้ได้ระยะรอบๆสิมเก่ามีคบใต้จุดอยู่3 คบทำให้เขามองเห็นเงาคนตะคุ่มอยู่ข้างหน้าหลายเงาเหมือน3 เงาที่กำลังทำท่าจะวิ่งหนีนั้นเป็นชาวบ้านเพราะดูจากการแต่งกายแล้วคนที่อยู่ในเงามืดตรงบริเวณสิมเก่าที่กำลังก้าวออกมานั้นเขามองไม่ถนัดรู้แต่ว่าถอดเสื้อใส่ผ้าเตี่ยวอยากรั้งแน่นอนแต่ผ้าเตี่ยวไม่ได้เป็นผ้าขาวม้าแต่เป็นผ้าสีน้ำตาลเข้มๆตามตัวสักยันต์ลายพร้อยเห็นได้ชัดจากแสงคบใต้นั้นแต่เมื่อบุรุษคนนั้นเดินออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจนเข็มถึงกับตาเบิกกว้างพูดอะไรไม่ออกได้แต่จ้องไปที่ร่างบุรุษสักลายพร้อยเต็มตัวนั้นจ้องอยู่นาน
ทำอะไรไม่ถูกเพราะภาพที่เขาเห็นตอนนี้บุรุษสักลายใส่ผ้าเตี่ยวหยักรั้งนั้นในมือถือดาบคู่มันรวดเร็วเกินกว่าที่เขาจะทำอะไรเขาเห็นบุรุษโบราณเงื้อดาบขึ้นฟันฉับฉับฉับเขาที่คอของบุรุษ3 คนที่กำลังคิดจะวิ่งหนีคอขาดกระเด็นวิ่งหนีไม่ทันเหมือนพวกเขาช้ากว่าบุรุษผ้าเตี่ยวนั้นและที่ทำให้เข็มก้าวขาไม่ออกยืนตาค้างอยู่นั้นไม่ใช่ภาพที่เขาเห็นชายโบราณคนนั้นฟันคอทั้ง3 คนขาดกระเด็นแต่ที่ทำให้เข็มตัวแข็งทื่ออยู่ตั้งแต่แรกก็คือบุรุษโบราณใส่ผ้าเตี่ยวหยักรั้งคนนั้นไม่มีหัวต่างหากเล่าเมื่อ3 คนที่คิดหนีนั้นหัวขาดกระเด็นลงไปกองอยู่กับพื้นเลือดสาดกระจายบุรุษโบราณก็เดินเข้ามาหาเข็มอย่างรวดเร็วเงื้อดาบขึ้นสุดแขนหมายบัตรลงไปที่คอของเข็มเร็วดังความคิดเหมือนกันเข็มพูดออกไปว่าข้าไม่รู้หรอกว่าท่านเป็นใครข้าแค่ผ่านทางมาไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับท่านเลยจะฆ่าข้าให้เป็นเวรกรรมทำไมพูดจบเข็มก็หลับตานิ่งไม่ไหวติงเนิ่นนานพอสมควรเข็มก็ยังยืนนิ่งอยู่เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาก็ไม่เจอกับบุรุษโบราณนั้นแล้วแต่ศพ3 คนหัวขาดยังนอนแน่ดิ้นอยู่บนพื้นข้างหน้าเข็มตั้งสติรีบเดินเข้าไปในหมู่บ้านไปแจ้งนายบ้านว่าเขาเจอศพตรงสิมเก่านอนตายหัวขาดอยู่3 คนเมื่อนายบ้านชาวบ้านออกมาดูก็เป็นจริงดังเข็มเล่าแต่เข็มไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนฆ่า3 คนนั้นและมารู้ทีหลังว่า3 คนนั้นเป็นโจรปล้นสมบัติเข้ามาหวังขุดหาสมบัติวัดร้างและสิมเก่าชาวบ้านไม่รู้หรอกว่าทั้ง3 คนนั้นโดนใครฆ่าเพราะไม่พบหลักฐานใดบ่งบอกได้เลยแต่เข็มนั้นรู้แต่เขาไม่บอกเก็บเงียบไว้เพราะถ้าเขาพูดออกไปอาจจะมีคนไม่เชื่อหาว่าเขานั้นปั้นน้ำเป็นตัวก็เป็นได้สายๆของวันต่อมากลุ่มคนต่างหมู่บ้านที่เป็นญาติของคนตายก็มารับศพพวกเขาคลางแคลงใจว่าญาติของพวกเขาตายเพราะคนในหมู่บ้านนี้อย่างแน่นอนแต่พวกเขาไม่ได้พูดอะไรถามแค่ว่าใครเป็นคนไปพบศพชาวบ้านบอกว่าเข็มพวกเขาจ้องหน้าเข็มแต่ไม่พูดอะไรสายตาที่มองมาที่เข็มนั้นเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อเหมือนพวกเขาคิดว่าทั้ง3ถูกเข็มฆ่าตายฉะนั้นเวลาผ่านไปได้เดือนกว่าขณะที่เข็มเดินกลับออกมาจากป่าหาสมุนไพรเขาก็ต้องผ่านวัดร้างสิมร้างนั้นอีกวันนี้ก็เป็นอีกวันที่เข็มกลับออกมาจากป่าค่ำมืดเพราะเข้าไปหาสมุนไพรเพลินจนลืมดูเวลาขณะที่กำลังจะเดินผ่านซุ้มไม้ข้างหน้าเข็มก็รู้สึกว่ามีของแข็งมากระทบเข้าที่ท้ายทอยของเขาอย่างแรงโลกทั้งโลกของเขาตอนนี้ดับวูบลงไปทันทีไม่นานเข็มก็มารู้สึกตัวเจ็บแปรบๆที่ท้ายทอยของตัวเองรู้สึกว่าแขน2 ข้างถูกมัดตรึงไว้ข้างหลังเขาถูกมัดไว้ในตอไม้เหมือนรอประหารยังไงอย่างนั้นแล้วก็มีเสียงหนึ่งพูดขึ้นว่าไงไอ้เข็มมึงเป็นคนฆ่า3 คนนั่นใช่ไหมบอกกูมาเข็มสะบัดหน้าไล่ความมึนงงแล้วก็ตอบไปว่าฉันไม่ได้ฆ่ามึงไม่ได้ฆ่าแล้วใครวะถ้าไม่มีคนทำพี่น้อง3 คนกูจะหัวขาดได้ยังไงพูดจบมันก็เดินถือดาบยาวเข้ามาชี้หน้าของเข็มจนแทบชิดจากแสงคบใต้2 คบที่พวกมันจุดปักไว้รอบๆทำให้เข็มพอจะมองเห็นว่าคนเหล่านี้ก็คือญาติของคนที่ตาย3 คนเดือนที่ผ่านมาพวกเขาคงคิดว่าเข็มเป็นคนทำไม่งั้นก็คิดว่าเป็นฝีมือของคนในหมู่บ้านซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะเข็มรู้ดีว่าใครทำแต่ไม่รู้จะพูดจะอธิบายอย่างไรถ้ามึงไม่บอกมึงก็ตายเหมือนพี่น้องกูเถอะพูดจบชายที่อยู่ตรงหน้าก็เงื้อดาบหมายบั่นคอเข็มให้ขาดสะบั้นแต่เข็มก็พูดขึ้นว่าข้ารู้ว่าพวกเขาตายยังไงชายถือดาบตวาดข้าเห็นคนไม่มีหัวเอาดาบตัดหัวพวกเขาเข็มพูดจบกลุ่มคนที่มาก็หัวเราะออกมาเกือบพร้อมกันผีหัวขาดเหรองั้นมึงก็เป็นผีหัวขาดด้วยแล้วกัน
พูดจบให้คนถือดาบยาวก็ยกมือที่ถือดาบยาวขึ้นหมายบั่นคอเข็มให้ขาดสะบั้นทันทีแต่ไม่ทันที่พวกมันจะฟันฉับลงมันก็ต้องหยุดชะงักเพราะมีสายลมพัดผ่านหน้าของพวกมันอย่างแรงและต่อหน้าของพวกมันตอนนี้มีร่างของบุรุษไร้หัวถือดาบคู่ยืนประจันหน้ามันอยู่พวกมันร้องขึ้นมาเกือบพร้อมกันว่าผีหัวขาดไอคนที่เงื้อดาบอยู่ถึงกับดาบหลุดมือถอยหลังออกไปด้วยความไม่ตั้งใจหลายก้าวบุรุษไร้หัวรอยสักเต็มตัวยืนถือดาบจังก้าไม่กระดุกกระดิกกลุ่มคนที่มาร้องวากไม่เป็นภาษามีคนหนึ่งตะโกนขึ้นว่าหนีหนีแล้วพวกมันก็วิ่งตามกันไปหายลับเข้าไปในแนวป่าเข็มที่ถูกมัดตรึงไว้ไปไหนไม่ได้แต่จ้องหน้าตาค้างใจสั่นเพราะบุรุษไร้หัวนั้นเดินเข้ามาหยุดยืนต่อหน้าเขาแล้วเงื้อดาบขึ้นฟันฉับเข้าที่เขาทันทีเข็มสะดุ้งเฮือกมือหลุดจากเชือกเพราะบุรุษไร้หัวนั้นตัดเชือกที่พันธนาการเขาออกแล้วเดินหายวับไปทางความมืดของสิมเก่านั้นเข็มไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเขาอุทานออกมาเบาๆเหมือนพูดกับตัวเองว่าขอบใจจ้ะแล้วก็ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมาจากปากของเขาอีกรุ่งเช้าเข็มนำดอกไม้ธูปเทียนไปที่สิมเก่าวางไว้ข้างกำแพงก้มกราบขอบคุณที่ช่วยเหลือเขาเข็มยังกล่าวต่อไปอีกว่าจะเป็นหูเป็นตาไม่ให้ใครเข้ามาหาของเก่าในวัดในสิมเก่าแห่งนี้จะทำเท่าที่ทำได้เข็มก้มกราบลงไป3 ทีก่อนที่จะเดินออกมาจากบริเวณสิมเก่านั้นขณะที่เขาก้าวเดินออกมาก็มีสายลมพัดกันโชกอย่างแรง 2-3 ทีผ่านตัวเขาออกมาถ้าเข็มหันหลังกลับไปมองทางสิมเก่าตอนนี้เขาจะเห็นว่ามีบุรุษถอดเสื้อนุ่งโจงกระเบนยักษ์รั้งสักลายเต็มตัวไม่มีหัวถือดาบคู่ขาววาววับยืนอยู่ในบริเวณสิมเก่าและวัดเก่านั้นเต็มไปหมดหลาย10 ตนเลยทีเดียวเมื่อผู้เฒ่าเล่าจบไอชาก็พูดขึ้นว่าทำไมผีที่อยู่บริเวณวัดเก่าจึงไม่มีหัวกันหมดล่ะครับผู้เฒ่ามองหน้าไอชาแล้วก็พูดขึ้นว่าในสมัยนานมาแล้วนั้นสงครามมีกันทั่วไปหลายฝักหลายฝ่ายคนที่ขนสมบัติหนีออกมาจากบ้านเมืองนั้นส่วนใหญ่เป็นสมบัติของเจ้าเมืองหรือของกษัตริย์และในสมัยนั้นถ้าจะเฝ้าสมบัติก็ต้องเสียสละตนหรืออาจจะต้องเป็นผีเฝ้าเพื่อไม่ให้ใครมาเอาสมบัติแผ่นดินเหล่านี้ไปจึงต้องสละตนเป็นผีหัวขาดเฝ้าสมบัติจนกว่าจะถึงเวลาหรือเจ้าของจะกลับมาเอาจึงจะพ้นวาระไปผมกับไอชามองหน้ากันกลุ้นคิดถึงความเสียสละของคนแต่ก่อนแม้แต่ชีวิตของตัวเองยังเสียสละได้ไม่ยอมไปไหนจนกว่าจะบรรลุถึงซึ่งภารกิจผมคิดว่าพวกเขามีความเสียสละได้ทั้งกายทั้งใจจริงๆคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าน่ากลัวแปลกหลอนมาเล่าให้ฟังอีกขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังให้กำลังใจช่องไทยสารแนกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ